บนโซเชียลมีการแชร์คลิปนี้ครับพร้อมคำเตือนที่บอกว่าเวลาทานข้าวแล้วดื่มน้ำแข็งน้ำมันที่อยู่ในกับข้าวจะเป็นก้อนเกาะตามเส้นเลือดชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับเวลากินข้าวแล้วดื่มน้ำเย็นไขมันจะแข็งตัวในร่างกายแบบในคลิปนี้จริงเหรอครับน้ำเย็นเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะทำให้เกิดเป็นไขได้ทันทีทันใดถ้าเรากินเข้าไปในร่างกายการที่เราดื่มน้ำเย็นเข้าไปในร่างกายเนี่ยค่ะเจออุณหภูมิในปากเราในหลอดอาหารของเราในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยน้ำเย็นนั้นก็จะถูกปรับเปลี่ยนอุณหภูมิภายในไม่กี่นาทีก็กลายเป็นอุณหภูมิร่างกายแล้วค่ะซึ่งไม่น่ามีผลต่อไขมันที่เรากินเข้าไปค่ะสิ่งที่เราเห็นในคลิปนี้เป็นแค่การทดลองทั่วๆไปเพื่อให้เห็นว่าเมื่อน้ำมันบางประเภทเจอกับความเย็นจะกลายเป็นไขอย่างที่เห็นมันเป็นภาวะปกติของการเป็นไขอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไขมันเจอกับอุณหภูมิที่ต่ำก็จะเกิดการเป็นไขแบบนี้อยู่แล้วที่การทดลองก็คือเห็นว่ามีน้ำเย็นกับไขมันเนี่ยผสมกันโดยตรงความเย็นมีผลต่อการเกิดไขซึ่งถ้าเราลองทำดูบ้างก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันคืออุณหภูมิน้ำตรงนั้นนะคะมันเป็นอุณหภูมิที่ต่ำมากประมาณสัก4องศา0องศาด้วยซ้ำถึงเป็นไขน้ำใส่น้ำแข็งนั้นอุณหภูมิต่ำจนใกล้0องศาเซลเซียสแถมซ่อมโลหะก็มีความเย็นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมน้ำมันจึงกลายเป็นไขเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ซึ่งไขมันแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันของการเป็นไขเร็วไขช้าเพราะว่าขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของน้ำมันนั้นๆด้วยแต่ร่างกายของเราไม่ใช่แบบนี้ครับมันไม่น่าส่งผลถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่ากลไกในร่างกายเราเนี่ยค่ะจะปรับเปลี่ยนน้ำเย็นที่กินเข้าไปให้กลายเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อร่างกายอยู่แล้วค่ะอุณหภูมิของร่างกายเรา37องศาไขมันไม่ได้เป็นไขในที่อุณหภูมิ37องศาค่ะเราลองใช้น้ำอุ่นเพื่อเรียนแบบอุณหภูมิ37องศาของร่างกายแม้จะเทียบกันไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ก็ทำให้เราพอเห็นว่าเมื่อน้ำมันเจอกับอุณหภูมิที่ใกล้กับร่างกายของเราก็จะไม่ได้จับตัวแข็งก็ไม่มีผลที่จะทำให้เกิดเป็นไขอยู่ในร่างกายในรูปแบบนั้นค่ะหรือแม้แต่อุณหภูมิห้องไขมันที่เคยจับตัวแข็งในแก้วน้ำเย็นก็เริ่มละลายแล้วและที่สำคัญผู้ป่วยที่มีไขมันเข้าไปอุดตันในเส้นเลือดก็ไม่ได้เข้าไปเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับแต่เป็นเพราะปัจจัยเสี่ยงอื่นๆดังนั้นแทนที่จะระวังว่าน้ำเย็นหรือไม่ให้ระวังการกินไขมันที่มากเกินไปจะดีกว่าอย่างไรก็ตามการกินน้ำเย็นที่แม้ไม่มีโทษรุนแรงแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์แนะนำครับจริงแล้วก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันก็ต้องสูญเสียพลังงานไปปรับให้อุณหภูมิที่เย็นเนี่ยค่ะเข้าสู่อุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกายที่สุดแทนที่จะได้พลังงานตรงส่วนนั้นไปย่อยอาหารให้สมบูรณ์น่าจะดีกว่าก็เลยแนะนำให้ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นร่วมกับการรับประทานอาหารแต่น้ำเย็นนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ซะเลยมันอาจจะสร้างความสดชื่นให้เราเวลาเราออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ได้ค่ะแต่สรุปแล้วคลิปนี้เป็นอย่างไรครับอันนี้ก็ไม่ควรแชร์ต่อค่ะการหยิบข้อเท็จจริงมาอธิบายอย่างผิดๆก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดจุดกันได้แบบนี้ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คข่าวอ่านข่าวรู้จริงถึงแชร์นี่คือคำแนะนำจาก LINE ครับ